ผมไม่เคยโกหกหลอกลวงพวกคุณเลยนะผมแค่ไม่อยากเล่าอดีตของผมให้ทุกคนฟังก็แค่นั้นฟังเขาก่อนเดี๋ยวพลอยผมเกิดมายากจนโตมาในสลัมผมมีพ่อขี้เมาที่ทำร้ายร่างกายแม่ผมทุกวันผมทนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ผมก็เลยต้องหนีออกจากบ้านกลายเป็นเด็กเร่ร่อนนอนข้างถนนผมต้องต่อสู้ดิ้นรนชีวิตไม่ต่างจากสัตว์ป่าแล้วคุณจะให้ผมภูมิใจบอกพวกคุณเหรอว่าผมเคยมีชีวิตได้แย่แบบนี้ถ้าผมเลือกเกิดได้ผมก็อยากเกิดไปในครอบครัวที่ดีๆแบบพวกคุณอย่ามาอ้างเลย